ยินดีได้พบกับทุกท่านค่ะฉันคราวมาสเตอร์แพคยองอาค่ะขอยินดีต้อนรับทุกท่านจากใจจริงเลยนะคะที่มาร่วมงานวันเดย์เซมินาร์ที่กรุงเทพในวันนี้ค่ะ저도 9년 전에 스폰서님의 오랜 권유로 이런 세미나에 참여하게 됐습니다. ฉันเองก็เมื่อ9ปีก่อนค่ะก็เคยได้เข้ามาฟังข้อมูลในงานสัมมนาเหมือนวันนี้ด้วยคำเชิญจากสปอนเซอร์ค่ะ 그런데 그때는 제가 이런 자리에 서게 되리라는 것은 미처 생각할 수 없었던 일인 것 같습니다. แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่คิดเลยว่าตัวเองจะมีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ 저는 오랜 시간 화장품 유통 사업을 진행했습니다. ตัวฉันค่ะทำธุรกิจเกี่ยวกับกระจายพวกเครื่องสำอางมาเป็นเวลานานค่ะ 자영업이 성수기일 때 많은 자본을 투자해서 제품을 매입하고 판매를 통해 늘 사업은 잘 진행되었지만 언제 어려워질지 모르는 불안함으로 늘 마음이 편하지 않았던 것 같습니다. ตอนนั้นนะคะถึงแม้ว่าจะมีกำไรดีในช่วงฤดูกาลที่กำลังขายดีเราก็ลงทุนค่ะลงทุนเยอะแล้วก็ซื้อสินค้ามาขายทำกำไรต่อแต่ว่าในใจลึกๆตอนนั้นเนี่ยรู้สึกไม่มั่นคงเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าธุรกิจเราเนี่ยจะสะดุดเมื่อไหร่ค่ะ 우연히 선물 받은 해모임은 기관지염으로 늘 고생했던 저에게 기적 같은 일상을 선물해 주었습니다. แล้ววันหนึ่งค่ะฉันก็ได้รับของขวัญเป็นเฮโมฮิมนะคะซึ่งเปลี่ยนชีวิตประจำวันของฉันอย่างน่าอัศจรรย์ใจเลยค่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยฉันมีอาการไอไม่หยุดเพราะว่าเป็นโรคหลอดลมอักเสบค่ะ 저는 평생 이 기관지염 때문에 목소리가 잘 나오질 않았는데 이렇게 오늘 여러분들 앞에서 말을 할 수 있다는 게 정말 기적 같은 일입니다. ปกติฉันเป็นโรคหลอดลมอักเสบใช่ไหมคะเวลาพูดเนี่ยจะไม่ค่อยมีเสียงแต่วันนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจมากที่มายืนอยู่ตรงนี้แล้วมีเสียงพูดบรรยายให้กับทุกคนได้ฟังค่ะ 그걸 통해 저를 따라 사용하고 섭취하는 소비자들이 생기면서 제가 부업으로 애터미를 시작하게 되었고 전업을 거쳐 8년이란 길지 않은 시간을 거쳐서 이 자리에 올 수 있게 된 것 같습니다. แล้วหลังจากนั้นค่ะก็เริ่มมีคนที่เริ่มซื้อใช้แล้วก็กินตามฉันค่ะทำให้ฉันเนี่ยได้มาอยู่ตรงจุดนี้ฉันเริ่มทำธุรกิจอะโทมี่เป็นงานเสริมก่อนค่ะแล้วก็จนถึงตอนนี้ค่ะได้8ปีแล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้ได้ค่ะ 속리산 석세스 세미나에서 들은 박한규 리자임의 강의는 제 인생을 송두리째 바꿔놓았습니다. บทบรรยายนะคะของท่านประธานปาร์คฮันกิวที่ชื่อว่า Rise Scenario ที่งานสัมมนาที่ทรงนิซานเนี่ยเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของฉันมากๆค่ะ 잘 살고 사랑하며 배우고 공헌하는 삶. 여러분들 모두 꿈꾸는 삶 아닌가요? การมีชีวิตให้ดีนะคะมีความรักแล้วก็ได้เรียนรู้ได้แบ่งปันให้คนอื่นเนี่ยทุกคนต่างใฝ่ฝันถึงชีวิตแบบนี้ถูกไหมคะ 저 또한 늘 원했던 삶이지만 현실에서 가능하지 않음에 마음에 힘듦이 있었습니다. ฉันเองก็ฝันถึงชีวิตแบบนั้นเหมือนกันค่ะฝันมาโดยตลอดแต่ว่าไม่ว่าจะพยายามสักเท่าไหร่ค่ะชีวิตก็ไม่เปลี่ยนไปสักทีก็เลยบางทีรู้สึกท้อค่ะ 마트 체인지를 통해 소비자 그룹을 형성하고 더불어 함께 이뤄낼 수 있다는 말에 너무 놀라웠습니다. ตอนนั้นค่ะฉันได้ยินเรื่องที่เกี่ยวกับมาร์ทเชนค่ะที่เขาบอกว่าเราสามารถสร้างกลุ่มผู้บริโภคร่วมกันได้ฉันก็รู้สึกตกใจแล้วก็ทึ่งมากค่ะ 화장품 전문가인 제 입장에서 성분이나 원료를 분석해보고 이미 이 제품이 너무 좋다는 걸 그리고 가격이 다른 유통에 비해서 저렴하다는 걸 알았기 때문에 저에게 새로운 정보로 다가왔습니다. ตอนนั้นค่ะในฐานะผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องเครื่องสำอางอยู่แล้วใช่ไหมคะฉันก็รู้ค่ะว่าสินค้าของอะโทมี่เนี่ยเขามีส่วนประกอบที่ดีมีราคาที่ถูกแล้วก็มีคุณภาพที่ดีก็เลยเหมือนเป็นข้อมูลใหม่ๆที่เข้ามาหาฉันในตอนนั้นค่ะ 제가 진행했던 화장품 사업은 건물을 임대하고 자본을 투자해서 제품을 매입하고 비용을 필요로 했는데 애터미는 무자본 무점포로 진행할 수 있어서 인터넷 쇼핑몰처럼 너무 좋았습니다. ธุรกิจเครื่องสำอางที่ฉันเคยทำมาก่อนค่ะต้องเช่าพื้นที่อาคารแล้วก็ใช้เงินลงทุนจำนวนมากแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเยอะแยะเลยค่ะแต่ว่าธุรกิจอะโทมี่เนี่ยเราสามารถดำเนินการได้โดยไม่ต้องใช้เงินลงทุนแล้วก็ไม่ต้องมีหน้าร้านค่ะทำให้เราเข้าถึงได้ง่ายค่ะ 처음 사업을 시작하고 소비자들이 어떤 맛인지 그리고 어떤 향인지 어떤 크기인지를 몰라서 선택이 어렵다고 생각해서 저는
많은 사람들과 나눠 먹고 나눠 쓰는 일을 반복했더니 제 소비자가 빨리 생겨났습니다. ตอนเริ่มทำธุรกิจค่ะฉันคิดว่าผู้บริโภคเนี่ยอาจจะเลือกซื้อได้ยากเพราะว่าเขายังไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงหรือว่าขนาดเท่าไหร่ค่ะช่วงแรกฉันก็เลยได้แบ่งปันให้คนรอบข้างลองใช้สินค้ากันเยอะมากๆแล้วก็มันก็ส่งผลให้กลุ่มผู้บริโภคของฉันเนี่ยขยายได้อย่างรวดเร็วค่ะ 지난달에는 제가 튀르키예에 가서 튀르키예 소비자들과 많은 것들을 나누고 스킨케어를 통해서 이 제품을 체험하게 하고 피부가 달라진다는 것들을 통해서 그 사람이 제품을 선택하게 하는 일을 하고 돌아왔습니다. เมื่อเดือนก่อนฉันก็ไปตุรกีค่ะไปพบกับลูกค้าที่นั่นแล้วก็ได้แนะนำสกินแคร์ให้เขาค่ะพอเขาได้ลองใช้ผิวเขาก็เปลี่ยนไปทำให้ฉันเนี่ยก็หาลูกค้าเพิ่มได้ที่นั่นเหมือนกันค่ะ 이번에 태국에 온 것도 여러분들이 앱솔루트 화장품을 사용함으로 인해서 피부가 어떻게 달라지는지를 체험하게 하고 화장품 전문가인 제 입장에서 설명해 드리려고 온 겁니다. การที่มาไทยในครั้งนี้เองก็เช่นเดียวกันค่ะฉันก็มาเพื่อจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังว่าการที่คนใช้ Absolute แล้วเนี่ยผิวของทุกคนจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างจะมาให้ความรู้กับทุกคนค่ะ 그렇게 소비자들과 함께 제품을 체험하다 보니 저를 따라하는 사람들이 생겨났고 그걸 통해서 오토 판매사를 거쳐 리더스, 로얄, 크라운 클럽까지 와 있게 되었습니다. เมื่อเวลาผ่านไปพอฉันใช้สินค้ามีลูกค้าใช้ตามเริ่มมีพาร์ทเนอร์เดินตามรอยฉันค่ะก็เลยทำให้ฉันเนี่ยได้เริ่มเข้ามาเป็นออโต้ลีดเดอร์ออโต้เซลมาสเตอร์ขับใช่ไหมคะแล้วต่อจากนั้นค่ะก็เป็นลีดเดอร์ขับรอยัลลีดเดอร์ขับแล้วก็มาจนถึงคราวลีดเดอร์ขับค่ะ 인생을 살면서 55년 동안 꿈은 꿈인 줄로만 알았습니다. ตลอดชีวิต 52 ปีของฉันค่ะฉันเคยคิดอยู่ตลอดว่าความฝันมันคงเป็นแค่ความฝันก็เท่านั้นแหละ 그런데 애텀이라는 대단한 도구를 만나 꿈을 이루고 성공의 길에 한 발 더 올랐었습니다. แต่ว่าพอฉันได้มาเจอเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมที่ชื่อว่า Atomy นะคะฉันก็สามารถทำความฝันให้เป็นจริงแล้วก็ก้าวขึ้นไปอีกขั้นบนเส้นทางแห่งความสำเร็จค่ะ 기존에 제가 진행했던 사업은 저 혼자만 소득이 되고 저 혼자 성공할 수 있는 일이었습니다. งานก่อนหน้านี้ฉันเคยทำค่ะเป็นงานที่ฉันจะสำเร็จแค่คนเดียวฉันจะได้กำไรแค่คนเดียวค่ะ 그런데 애터미 사업은 제가 만 7년 진행하는 과정 속에서 저만 성공하는 게 아니라 이렇게 많은 사람들이 제 성공 속에 같이 성공의 길에 올라서게 되고 소득을 통해서 애터미를 자유롭게 선택하고 직업으로 가질 수 있게 되었습니다. แต่ว่าตอนที่ฉันทำอะโทมี่มาระหว่าง7 ปีนี้นะคะไม่ใช่ฉันคนเดียวค่ะที่สำเร็จแต่ว่าคนรอบข้างของฉันสำเร็จไปด้วยกันค่ะเราได้ขึ้นไปอยู่ในเส้นทางสู่ความสำเร็จด้วยกันค่ะแล้วก็สามารถเลือกธุรกิจอะโทมี่ได้อย่างอิสระด้วยกันค่ะ 이 전사진 좀 한번 다시 띄워주실래요? ขอเปิดรูปก่อนหน้าหน่อยได้ไหมคะ 제 산하에 지금 수없이 많은 오토 판매사를 거쳐서 애터미를 직업으로 선택하는 사람들이 생겨나게 됐고요. 그리고 리더스 클럽 멤버로는 초창기 때 저랑 제품이 좋아서 같이 사용했던 우리 올케, 우리 조카가 같이 입성해 있습니다. ก็ในสายงานใต้สายงานของฉันนะคะมีออโต้เซลเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่เขาเลือกอะโทมี่มาทำได้แบบอิสระแล้วก็มีหลานของฉันด้วยค่ะที่เข้ามาร่วมทำงานในใต้สายงานของฉัน 제가 애터미 사업을 처음 시작했을 때 우리 아이는 고등학교 1학년이었습니다. ตอนที่ฉันเริ่มทำอะโทมี่เนี่ยลูกของฉันอยู่ม .4 ค่ะ 엄마가 제품을 사용하니까 그냥 따라 쓰는 소비자였습니다. เขาเป็นผู้บริโภคค่ะที่เห็นว่าแม่ใช้สินค้าลูกก็เลยใช้ตาม 그런데 대학 입학을 앞두고 필리핀 파트너가 나와서 제가 통역으로 필리핀을 데리고 갔는데 거기에서 애터미 사업 설명을 듣고 한국 들어가서 아르바이트로 애터미를 하겠다고 얘기했습니다. แต่ว่าตอนที่ลูกเข้ามหาลัยแล้วเนี่ยเคยมีโอกาสได้ไปฟิลิปปินส์เพราะว่าเรามีพาร์ทเนอร์อยู่ที่ฟิลิปปินส์ก็เลยพาลูกไปเป็นล่ามให้ใช่ไหมคะแต่พอกลับมาที่เกาหลีเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำอะโทมี่เป็นงานเสริมค่ะ 우리 집에서 먹고 쓰는 포인트를 가지고 저도 소득이 될 수 있고 우리 아이도 소득이 될 수 있는 거라 제가 이런 자료들을 좀 만들어주고 강의를 같이 들어보자고 했던 게 우리 아이가 애터미를 직업으로 선택하게 되었고 지금 연봉 2억 이상 로얄 클럽 멤버가 되었습니다. แล้วก็ตอนนั้นลูกของฉันค่ะหลังจากที่เขาตัดสินใจว่าจะทำธุรกิจด้วยกันใช่ไหมคะตอนนี้เขาก็เลยได้เข้าไปอยู่ใน Royal Leader Club แล้วค่ะที่มีรายได้มากกว่า6 ล้านบาทต่อปีค่ะ 이렇게 우리가 단순히 제품을 좋아서 사용한 것들이 내가 시스템에 참여하고 이 사업이 어떤 일인지를 알게 되면 소득으로 연결이 되고 직업으로 가질 수 있게 되는 겁니다. ก็เราเริ่มจากการที่ชอบสินค้าแล้วก็ใช้ใช่ไหมคะสุดท้ายพอเราเข้าระบบเราได้กลายมาเป็นอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเราได้ค่ะ
그래서 이렇게 제가 크라운 마스터 2022년 11월에 승급했을 때 우리 아이가 그 무대에서 전직급 로얄 마스터를 승급하는 기적 같은 일이 생겼습니다. ก็เลยเกิดเรื่องน่าอัศจรรย์ใจค่ะในวันที่ฉันขึ้นรับตำแหน่ง Crown Master ก็เป็นวันเดียวกันที่ลูกของฉันได้ขึ้นรับตำแหน่ง Royal Master ค่ะ 저는 200만 원 소득이 되는 오토 판매사가 되었을 때 애터미가 간절하게 하고 싶은 마음이 들었습니다. ตอนนั้นค่ะพอรู้ว่าได้รายได้ขนาดนั้นนะคะ6 ล้านบาทต่อปีเนี่ยก็เลยทำให้ฉันเกิดความหวังในธุรกิจนี้ค่ะ 제가 건강이 안 좋았기 때문에 시골 작은 집 수리해서 내려갈 생각이었는데 저희 집 수리해서 내려갔을 때 제가 사람들과 어우러져서 저희 집 마당에서 바베큐 파티도 하고 차도 마시고 이렇게 제 노후를 사람과 어우러져서 일상을 나누며 살고 싶었습니다. ตอนนั้นค่ะฉันสุขภาพไม่ค่อยดีก็เลยคิดว่าจะล้มเลิกไปแล้วค่ะเพราะว่ามีความฝันว่าอยากจะลงไปอยู่ในชนบทค่ะมีบ้านเล็กๆแล้วก็มีพื้นที่สนามหญ้าได้อยู่ร่วมกันกับผู้คนได้ทำบาร์บีคิวกินด้วยกันแบบนั้นค่ะ 내가 제품 좋아서 사용하고 이 정보를 전달한 것들을 통해서 이 200만 원만 받을 수 있다면 그게 가능하지 않을까라는 희망이 생겼습니다. แต่ว่าพอเข้ามาทำใน Atomy ใช่ไหมคะพอได้เริ่มได้เงินแบบนั้นค่ะมันก็เลยเริ่มเกิดความหวังว่าฉันน่าจะทำความฝันที่เคยฝันไว้ได้อะให้เป็นจริงค่ะ 그런데 그게 정말 현실에서 이루어졌습니다. ซึ่งมันก็กลายเป็นจริงแล้วค่ะในความเป็นจริง 제가 승급식 무대에서 제 입으로 꿈을 내뱉었더니 정말 1년 만에 제가 저희 집을 수리해서 내려가서 파트너 사장님들과 많은 것들을 이 안에서 함께하면서 행복한 일상을 나누게 되었습니다. ค่ะในวันที่ฉันได้ขึ้นตำแหน่งใช่ไหมคะฉันก็ได้มีบ้านจริงๆค่ะที่อยู่ในชนบทเราไปซ่อมบ้านหลังเล็กๆด้วยกันแล้วก็ใช้บ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นที่ที่พูดคุยแล้วก็อยู่ด้วยกันกับพาร์ทเนอร์ค่ะ 저희 집 맞은편에 게스트하우스를 한 동 따로 지어서 지금 전 세계 제 파트너들이 대한민국을 방문하면 제가 함께 애터미 정보를 나누고 그리고 여행도 하고 이렇게 일과 여행을 자유롭게 진행하고 있습니다. ตรงข้ามบ้านหลังนี้นะคะฉันก็เปิดเป็นเกสต์เฮาส์ค่ะไว้รองรับพาร์ทเนอร์จากทั่วโลกนะคะเวลาที่เขาไปเยี่ยมที่เกาหลีค่ะ 우리 남편은 영문도 모르고 매일 집에 이렇게 손님이 끊이질 않고 고기 굽느냐고 늘 바쁩니다. สามีของฉันเนี่ยยุ่งแล้วก็วุ่นอยู่กับการย่างเนื้อให้กับแขกๆหรือพันธะพาร์ทเนอร์ที่มาที่เกสต์เฮาส์ค่ะ 친구도 없던 제가 이렇게 전 세계 친구들이 생겨서 이렇게 행복하게 웃는 모습으로 사는 걸 보고 본인이 더 행복하다고 얘기합니다. เขาบอกว่าพอได้เห็นว่าฉันจากคนที่ไม่เคยมีเพื่อนตอนนี้ได้มีเพื่อนอยู่รอบโลกเลยแล้วก็ได้ยิ้มอยู่ตลอดเวลาค่ะเขาเห็นฉันเป็นแบบนั้นเขาก็รู้สึกดีใจกับฉันค่ะ 다음 사진 넘겨주세요. ภาพต่อไปค่ะ 이렇게 제 산하에 젊은 사업자들이 나오면서 글로벌 사업의 속도가 빨라졌습니다. ในใต้สายงานของฉันนะคะมีนักธุรกิจที่ยังเป็นวัยรุ่นกันเข้ามาเยอะมากเลยค่ะธุรกิจของฉันก็เลยเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะ 저희 라인은 대부분 부모와 자식이 애터미 사업을 진행합니다. ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่เป็นพ่อแม่กับลูกทำธุรกิจด้วยกันค่ะภายใต้สายงานฉัน 제가 우리 딸하고 성공의 길에 같이 올라오서는 모습을 보고 많은 사람들이 그렇게 할 수 있다는 희망을 가지고 시작해서 현실에서 그걸 이뤄내고 있습니다. เพราะว่าคนหลายๆคนนะคะที่เห็นฉันกับลูกทำงานร่วมกันแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ ก็เลยมีหลายคนคิดว่าเขาก็ทำได้เหมือนกันแล้วก็เดินตามกันมาค่ะ 만약 이 애터미 사업이 다른 네트워크 마케팅처럼 누군가에게 피해를 주거나 어려운 일이라면 우리가 가장 사랑하는 내 자식을 데리고 이 사업을 진행할 수 있을까요? ทุกคนลองคิดดูนะคะว่าAtomy เนี่ยถ้ามันเป็นธุรกิจที่สร้างความเสียหายหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นๆเราจะกล้าแนะนำให้กับคนที่เรารักมากที่สุดอย่างครอบครัวเราไหม 애터미 사업은 여러분들이 가장 사랑하는 사람들과 함께 진행해야 되는 일입니다. Atomy เนี่ยเป็นธุรกิจที่เราจะต้องทำร่วมกันกับคนที่เรารักที่สุดค่ะ 우리가 가족도 친구도 서로 다른 직업을 가지고 있다 보면 명절 때 가끔 만나는 거지 잘 만날 수가 없습니다. เพราะว่าถ้าเรามีอาชีพที่แตกต่างกันกับคนในครอบครัวใช่ไหมคะเวลามีเทศกาลอะไรอย่างทีนึงเนี่ยเราก็จะเจอกันได้ยากค่ะเพราะว่าเวลาในการทำงานหรือเวลาในเจอกันเนี่ยมันแตกต่างกันค่ะ 그런데 애터미 사업을 같이 하다 보니까 우리 딸이랑 싸웠다가도 파트너 때문에 얘기를 안 할 수가 없더라고요. อย่างฉันค่ะทำงานกับลูกใช่ไหมคะถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันแต่สุดท้ายเราก็ต้องคุยกันอยู่ดีเพราะเรามีพาร์ทเนอร์ที่ต้องดูแลร่วมกันค่ะ 우리가 한 방향을 바라보고 같은 생각을 할 수 있다는 거 부모 자식 간에도 가능하지 않은 일이거든요. เพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่พ่อแม่กับลูกเนี่ยจะมองจุดเป้าหมายเดียวกันแล้วเดินไปในทางเดียวกันค่ะ 우리가 세미나장에서 늘 만나게 되고 그리고 그걸 통해서 같은 꿈을 이루게 되고
애터미는 여러분들이 생각하는 일반적인 비즈니스하고는 완전히 다른 일입니다. เราได้เจอกันที่งานสัมมนาทุกวันได้ฝันแบบเดียวกันได้คุยเรื่องเดียวกันทุกวันค่ะซึ่งเรื่องธุรกิจอะโทมี่นะคะเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่แล้วก็อัศจรรย์มากกว่าที่ทุกคนคิดเลยค่ะ 저는 이번에 태국을 방문한 게 대한민국에서 6월 달에 석세스 세미나에서 임페리얼 마스터 승급식이 있기 때문에 태국 제 리더를 와서 직접 초대하려고 왔습니다. การที่ฉันมาเมืองไทยในวันนี้นะคะเพราะว่าฉันเนี่ยได้ข่าวว่าในเดือนมิถุนายนนะคะจะมีคนได้ขึ้นตำแหน่ง Imperial ค่ะที่เกาหลีก็เลยเดินทางมาที่ไทยเพื่อจะเชิญลีดเดอร์ของฉันที่อยู่ที่นี่ไปที่เกาหลีด้วยกันค่ะ 그래서 제 파트너가 어제 비행기 티켓을 끊었습니다. เมื่อวานค่ะพาร์ทเนอร์ของฉันก็จองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้วค่ะ 6월 석세스 세미나에서 14호 최규정 임페리얼 마스터님이 임페리얼 마스터 승급식을 진행합니다. ในเดือน6นะคะที่งาน Success ที่เกาหลีเนี่ยจะมีพิธีรับตำแหน่งของ Imperial Chegyu-jong ค่ะ 지금 계획을 잡고 참석하시려고 생각하셔도 늦지 않습니다. ตอนนี้เรายังสามารถวางแผนเพื่อที่จะไปเข้าร่วมงานได้นะคะยังไม่สายค่ะ 애터미는 대한민국 네트워크 마케팅입니다. อะโทมี่นะคะเป็น Network Marketing ของเกาหลีค่ะ 대한민국에서 가장 많은 정보가 흘러나오겠죠. ก็จะมีข้อมูลต่างๆมากมายค่ะที่มาจากประเทศเกาหลี 여러분들이 그 현장에서 그 열정과 감동을 받으셔서 태국에 돌아와서 여러분들 파트너들한테 전달을 해서 많은 사람들이 애터미의 꿈과 비전을 가질 수 있게 해야 되는 일입니다. ฉันอยากให้ทุกคนนะคะไปรับแพชชั่นแล้วก็พลังงานค่ะจากที่นั่นเพื่อมาส่งต่อให้กับลีดเดอร์หรือว่าพาร์ทเนอร์ของตัวเองที่ไทยค่ะเพื่อเพิ่มความฝันแล้วก็วิสัยทัศน์ให้กับพวกเขา 저는 평생 일만 열심히 했습니다. ตัวฉันค่ะทำงานมาตลอดชีวิตค่ะ 그냥 일이 습성으로 배웠던 것 같습니다. เหมือนเรียนรู้มาว่าชีวิตนี้ต้องทำแต่งานค่ะ 그런데 애터미 사업은 회장님이 석세스 세미나에서 이렇게 말씀하셨습니다. แต่ว่าท่านประธานเคยพูดแบบนี้ไว้ในงาน Success ค่ะ 내가 일만 하는 게 아니라 ไม่ใช่ว่าเราทำงานอย่างเดียวนะคะ 내가 이 정보를 전달해서 멤버십이 구축되고 나면 내가 일하고 쉬고 함께 할 수 있다고. ถ้าเราจะต้องส่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะให้ลูกค้าค่ะแล้วก็สร้างฐานผู้บริโภคแล้วก็ทำงานร่วมกันกับเขาค่ะ 그리고 그 시간을 넘어서서 내 안에 나와 함께하는 사람들이 생겨나게 되면 내가 소득을 통해서 내가 배우고 싶은 것들을 배우고 내 삶을 내가 주도적으로 생각하고 내가 결정할 수 있다고. แล้วก็พอมีคนใดคนหนึ่งค่ะที่เขาเลือกที่จะเดินทางไปกับเราแล้วค่ะ เมื่อเราเกิดรายได้ขึ้นมาสักระยะหนึ่งค่ะ เราจะได้ใช้ชีวิตในอย่างที่เราอยากใช้นะคะได้เรียนในสิ่งที่เราอยากเรียนค่ะ 그리고 내가 주변에 많은 사람들에게 선한 영향력을 끼치고 나누고 베풀며 사회에 공헌하는 삶을 살 수 있다고 말씀하셨습니다. แล้วเราก็จะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตที่จะได้แบ่งปันให้คนรอบข้างของเราค่ะ 제가 지금 너무나 감사하게 그 마지막 단계까지 와 있는 것 같습니다. ตอนนี้เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณมากๆค่ะที่ฉันเดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนั้นแล้วค่ะ 애터미 사업은 나 혼자는 절대 가능하지 않은 일입니다. ธุรกิจอะโทมี่นะคะเป็นธุรกิจที่เราทำคนเดียวไม่ได้เด็ดขาดค่ะ 우리가 소비를 하는 것도 선택을 하기가 쉽지 않기 때문에 내가 기존 유통이 익숙하기 때문에 우리가 모여서 정보를 나누고 그리고 그걸 통해서 함께 마트를 체인지하게 해야 합니다. เราเนี่ยเป็นการที่เวลาเราจะเปลี่ยนมาดหรือว่าเราจะเปลี่ยนใจมาซื้อที่ไหนสักที่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะเพราะว่าเราคุ้นชินกับสิ่งที่เราเคยทำเคยใช้เคยซื้ออยู่ค่ะ 그 정보를 통해서 많은 사람들이 소비를 체인지한 것들을 통해서 그들의 꿈을 이룰 수 있고 또 다른 사람의 꿈이 되기도 합니다. เราจะต้องให้ความรู้นะคะเพื่อให้เขาเนี่ยเปลี่ยนมาใช้เปลี่ยนมาเชนให้ได้ค่ะแล้วก็สร้างความฝันไปด้วยกันค่ะ 저는 오늘 참여하신 여러분들이 애텀이라는 정보를 통해서 저처럼 인생의 또 다른 기회를 잡는 주인공이 되시기를 간절히 바랍니다. วันนี้ฉันหวังมากๆค่ะว่าทุกคนที่มาเข้าร่วมงานที่นี้ค่ะจะได้พบโอกาสของชีวิตนะคะแล้วก็ได้มายืนอยู่จุดนี้เหมือนกับฉันค่ะ 내가 이 시스템에 참여하고 내가 정보를 주고 싶은 사람들을 데려다 앉히고 그들이 돕고 또 누군가를 데려와야 하는 일입니다. งานนี้นะคะเป็นงานที่เราจะต้องมาเข้าร่วมในระบบค่ะให้ข้อมูลกับคนที่เราอยากจะให้เขาสำเร็จไปด้วยกันค่ะ 여러분들이 힘들게 설명하려고 생각하실 필요 없습니다. ทุกคนไม่ต้องไปคิดอะไรที่ทำให้ทุกคนเนี่ยยุ่งยากหรือว่าลำบากเลยค่ะ 회사가 이렇게 시스템을 안착시켜 놓고 여러분들이 참석하고 초대만 하면 되게 해놨기 때문에 여러분들이 지금 해야 될 일을
간절하게 하시면 됩니다. เพราะว่าระบบเนี่ยบริษัทได้เตรียมไว้ให้แล้วทุกคนทำหน้าที่แค่ไปเชิญชวนให้คนมาเข้าในระบบของบริษัทเท่านั้นก็พอค่ะ 여러분 모두 하실 수 있으시죠? ทุกคนก็ทำได้ใช่ไหมคะ 네, 누구나 다 할 수 있습니다. ไม่ว่าใครค่ะก็จะสามารถขึ้นมายืนอยู่ตรงนี้ได้แน่นอนค่ะ 태국을 넘어 대한민국까지 애터미 정보로 연결되는 여러분들이 여러분들의 꿈을 이루시기를 바라면서 오늘 마치겠습니다. ก็หวังว่าความฝันของทุกคนนะคะ จะเป็นจริงข้ามจากไทยไปเกาหลีเลยค่ะ วันนี้ก็ขอจบการ greeting เท่านี้ค่ะ